พร้อมแล้วกด99เลยค่ะแชท99มานะคะโอเคพร้อมแล้ว99มาค่ะเดี๋ยวเช็คความพร้อมของนักเรียนก่อน99เก่งมาก Okay, very good. Okay, class. Now let's continue with bird. เริ่มเลยนะคะ Okay, all together. 1, 2, 3. Birds. Birds. Okay, let's all together spell birds. Spell birds. 1, 2, 3, go. จะกดพร้อมกัน B I R D S. Very good. Yay. Birds. What does it mean? Birds. แปลว่าอะไรเอ่ยรู้จักพวกเราเลยนะคะอะไรคะ Okay. Repeat after me. Repeat after me. อ่านพร้อมกันนะคะ Big. B Internal. Fertilization. การปฏิสนธิ Biggest. Smallest. True. False. Very good. Clap your hands. Class, thank you so much for being so excellent. หนูมีนกแก้ว มีนกแก้วเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนเรื่อง มีแมว Okay. Now we also have 4 questions for birds. Okay. Number 1. Where do birds live? ข้อแรกนะคะถามว่านกแก้วอยู่ที่ไหน Okay. Number 2. How do birds look? look ข้อ2เขาถามว่าลักษณะอย่างไร Number 3. How do birds breed? Okay, good job. ข้อที่3เขาบอกว่านกไหนว่า Number 4. How do birds reproduce? ข้อสุดท้ายเขาบอกว่านกสืบพันธุ์อย่างไร Okay. Now let's have a review about birds. Okay. Birds are vertebrates and warm-blooded animals. All together. 1, 2, 3, go. Birds are vertebrates, warm-blooded animal Very good. What does it mean? นกนะคะเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสัตว์เลือดอุ่น Okay, so these are the examples of birds. Okay. Repeat after me. Robin. Okay. Duck. Duck. Pelican. Chicken. Hummingbird. Penguin. Owl. Very good. Okay, let's have more. Okay. Eagle.
Eagle. Eagle. Eagle. Peacock. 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 Hornbill. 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 Orange. Ostrich. Hornbill. Ostrich. Parrot. Okay. อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง Parrot. Parrot. Okay, very good. Now let's go to Now the let's next go to the slide. next Okay. slide. Okay. Okay. Class, where do where birds live? live? Where do birds live? ข้อนี้นะคะเขาถามว่านกอาศัยอยู่ที่ไหน Class, Class, for for those those who who are are listening, could you Please please turn off turn your off your microphone? microphone. นักเรียนคะรบกวนนะคะเสียงมันก้องฟังไม่รู้เรื่อง Thank you so much. Much. Okay. Okay. Birds live. Teacher. ปิดไมค์ก่อน Yes, love, Yes, you love, can we do can do that. that. Just listen carefully, okay? ตั้งใจฟังนะคะ Okay. Birds live in cold places and warm places. Okay? So there are two cold places and warm places. นกอาศัยอยู่ที่ที่มันเย็นแต่บางชนิดก็อาศัยอยู่ที่มันอบอุ่น Okay. Okay. So So we have here here animals or birds that live in warm places. places. Let's start with warm places, okay? มาดูนะคะที่มันอุ่น Okay. ตัวอะไรบ้าง Those are duck, hummingbird, hummingbird, eagle, eagle, parrot, parrot, and and robin. robin. Okay? Okay? ด้านนี้นะคะจะเป็นนกที่อยู่ในสถานที่ที่มันอุ่น Okay. Okay, there are also an animal that live in a cold place. Okay? What is this? ตัวอะไรเอ่ยเคยเห็นไหม Penguin. Penguin. Very good. Penguin live in cold places. เป็นกวินจะอยู่ที่มันหนาวเย็น Okay. Now Now let's let's go go to to the the next next one. one. How do birds look? How How do do birds birds look? look? มาดูการข้อสองเขาบอกว่านกมีลักษณะอย่างไร What do What they do they have? have? Class, Class, did did you know that birds have feathers, beak, two wings, and two legs? นกนะคะมันจะมีขนแล้วก็มีปากมีจะงอยปากนั่นเองแล้วก็มีปีกอยู่สองข้างขาอยู่สองข้าง Okay. Okay. So what do what they do have? they have? What's the word? What's the word? มีอะไรบ้างคะไหนทวนให้ฟังหน่อย Fair. Very Very good. good. How about this one? Beak. Very good. How about this one? Two wings. Very good. And then two legs. Legs. Very good. Claus. You're doing great. Okay. So now let's have birds that can fly. It means they can fly. They can go up on the sky. What are those birds? มาดูกันนะคะด้านนี้จะเป็นนกที่สามารถบินได้ Okay, Okay, those those are are eagle, eagle, pelican, pelican, hornbill, and and then then owl. owl. Okay? Okay? ต่อไปนะคะก็จะเป็นนกที่บินไม่ได้ Okay. Okay. Birds that that cannot fly. It means they just stay on the land. Okay? Those are penguin, penguin, ostrich, ostrich, and then dog. dog. Okay? Okay? ด้านนี้นะคะที่มันอยู่แต่พื้นดินมันไม่สามารถบินได้นะคะนักเรียน Okay. Okay. Now let's have have the the third third question. question. How do birds birds breathe? Just like reptiles, reptiles, birds use their what? What's this word? What's What's this word, class? Birds breathe using their what? Lungs. Very good. Lungs. Okay, very good. Lungs. What does it mean? Lungs. Very good. Thank you, class, for doing so great. Okay. Okay. Next. Next.
How do birds reproduce? How do they reproduce? ข้อสุดท้ายแล้วว่านกสืบพันธุ์อย่างไร Okay, class, just like reptiles, they reproduce by internal fertilization and by what? Laying what? What's this? Laying Egg. Very good. They reproduce by internal fertilization and by laying eggs. Okay? นักเรียนคะมันสืบพันธุ์โดยการปฏิสนธิภายในแล้วก็การวางไข่นะคะ Class, do you understand? เข้าใจไหมเอ่ย Do thumbs up, please, if you understand. Or like, please. Yes. Yes. Okay, very good, class. Thank you. Okay, next. Now let's go to the life cycle of a bird. Okay? The life cycle. The life cycle of a bird. Okay? Listen to Teacher Marga and Teacher Bua first. Okay? I will read it in English. Teacher Bua will translate it in Thai. Okay? Ready? Listen, please. A baby bird hatches from an egg and grows into a young bird. นักเรียนคะมาดูวงจรชีวิตของมันนะคะพอทารกนะคะฟักตัวมาจากไข่มันก็จะโตมาเป็นตัวอ่อนหรือตัวเล็ก Okay. And then when a female young bird becomes an adult, it lays eggs. Okay? And then the cycle starts again. เมื่อตัวอ่อนนะคะที่เป็นเพศเมียมันกลายมาเป็นตัวเต็มที่แล้วมันก็จะวางไข่และมันก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ Okay, just look at this one. This is the life cycle of a bird. Okay? Look. What is this? Bird? What? Class? Bird? นายไปชื่อขอดูร้านก่อน Sorry. Bird eggs. Very good. And then they grow a little bigger. They will become a baby. Baby bird. Very good. And then they grow up. Okay? They will become a Young bird. Okay. And then look at this one. Adult bird. Very good. Yes, love. If this one is a female, it will be able to do internal fertilization and it will lay eggs. And then the cycle starts again. It continues, my loves. Adult birds, baby birds, young birds. Again. Cycle continues. Okay? ดูจากภาพเดียวเข้าใจไปแล้วนะคะว่าเมื่อนกที่โตเต็มที่เป็นเพศเมียมันปฏิสนธิภายในแล้วพอมันออกลูกมาเป็นไข่มันก็จะเป็นทารกหลังจากนั้นมันก็จะเป็นตัวอ่อนพอตัวอ่อนเสร็จมันก็เป็นตัวโตเต็มใบมันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน Okay. Now class, we're done with our reptiles and birds. Now it's time for your homework. Okay? This one will be explained to you by Teacher Bua, so please listen. นักเรียนค่ะต่อมานะคะก็จะมาเป็นการบ้านของเราในคลาสนี้การบ้านมีแบบคุณทันกันเลยเล่มสีอะไรคะสีฟ้าใช่ไหมมีใคร ใช่ค่ะ เก่งมากเราจะทำ36นะคะนักเรียนหน้า36นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงคำเหล่านี้ให้ถูกต้องมาดูรูปแรกนะคะรูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ยจระเข้ใช่ไหมนี่รูปแรกจระเข้นักเรียนจระเข้ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ crocodile บรรทัดข้างบนนักเรียนก็เรียงเขียนเลย
โอ้นักเรียนที่ชอบเขียนไม่สวย เรียน นะ ที่ชอบเขียนไม่สวย ขอ นะ อนุญาตไม่เขียนให้นัก ขอ เรียน อนุญาตไม่เขียนให้นักเรียน ไปเขียนเองนะคะ ให้นักเรียนไปเขียนเองนะคะ ลายมือมันไม่สวย ลายมือมันไม่สวย นักเรียนเอาข้างบนนะคะ เขียนข้อนี้ได้ไหม มา คะ ใส่ข้างล่างนะคะ มีทั้งหมด5ข้อ ดูรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ หนูทำไปแล้ว เขียนงเลยต่อไป มาใส่ข้างล่างนะคะ เป็นหน้า40 ดูรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะ แล้ว ให้ ก็ นักเรียนดูเห็นไหมตารางคอสเวิร์ด ต่อ นั ไป กเรียนดูคำข้างหน้านะคะ ด้านขวามือ เป็นหน้า ด้านซ้ายของทิเชอร์ตรงนี้นะคะ หน้า ดูเลย ให้ เป็นคำว่าอะไรนักเรียนก็ นักเรียน สามารถใช้ปากกาไฮไลท์ก็ได้หรือว่าจะใช้สีก็ได้นะคะ นักเรียนก็วงไปเลย นักเรียนค่ะเครื่องทิเชอร์มันเริ่ม นักเรียนดู แล้ว คำข้างหน้านะคะ คำนี้ได้แล้วนักเรียนก็ขีดทิ้งไปเลยเนาะได้แล้วขีดทิ้งไปเลย ด้านซ้ายของทิ มี เชอ ทั้ง ร์ หมดกี่คำนะคะ1 แล้วดูเลย 2 3 เป็นคำว่าอะไรนักเรียนก็ 7 8 9 10 สามารถใช้ปากกาไฮไลท์ก็ได้ สามารถ หรือว่า ลงแนวนอนก็ได้แนวตั้งก็ได้หรือว่า ก็ได้นะคะนักเรียนก็วงไปเลย เข้าใจไหมเอ่ย นี่ค่ะเครื่องที่เชื่อม เข้าใจไหมว่าการบ้านให้ทำอะไรการบ้านมีหน้าอะไรบ้างคะ ได้แล้วนักเรียนก็มีทั้งหมดกี่คำคะ90มีทั้งหมด10คำนะคะก็ได้นะคะนั การ เรีย บ้านมีหน้า36กับ40ใช่ไหมคะ เข้าใจไหมว่าการ ทิเชอร์ค่ะ การบ้านมีหน้าอะไรบ้างคะ หน้า36 ใช่ค่ะมีสอ กาง รบ้านมีหน้า36 หน้า กับ ค่ะ ใช่ไหมคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ถึงได้40 ค่ะถ้านักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาส่วนไหน หรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการบ้านหรือว่าเนื้อหาสามารถทักไลน์ส่วนตัวได้ตลอดเลยนะคะ ทิเชอร์ค่ะหน้า36กับหน้า ถ้านักเรียนไม่เข้าใจไม่เป็นไรค่ะไปแล้วก็ชวนดูก็ได้ถ้ามีคำถามแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือว่าเนื้อหา นักเรียน ทำลายส่วนตัวได้ต ดู ลอ แต่ ด หน้าแรกเลยนะว่านักเรียนทำเสร็จทั้งหมดยังนะคะถ้าใครทำ ทิ เสร็จ เชอร์ ไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ หนูทำไปแล้วค่ะ หนูทำเสร็จหมดแล้ว ค่ะ นักเรียน ก็ ทำห เช็ น้า คดูตั้งแต่หน้าแรกเลย แต่หน้าแรกเลยนะว่านักเรียน ว่าลืมทำหน้าไหน หมดยั บ้าง ง นะคะ ถ้าใคร Class, does any of you who does any of you ค่ะ have ก็เช็ค book ดู or ตั้งแต่ living หน้าแรก videos เลย or นะคะ จ books? นถึงหน้า40 มีใคร ว่า ทำหนึ่ง ทำหน้าไหนไหม คะ คะ ถ้าทำหายนะคะ does สา any มารถ of มา you ขอได้ที่ who does it ออฟฟิศ does any of EIS you นะคะ have ใต้ตึก living EE videos เราจะแจกให้ฟรี ที่ใครทำหนึ่ง เฉพาะเทอม1นะคะ หายไหม เท คะ อม2ถ้าทำหายต้องไปถ่ายเอกสารเองนะคะ สามารถมาขอ ดังนั้นเก็บแบบฝึก ออ หั ฟ ดได้ EIS ดี นะ นะคะ คะ ได้มี Okay. เราจะแจกให้ฟรี So class, that would be all for นะคะ today. ถ้าทำหายจะต้องเอาไปถ่ายเอกสารเองนะคะ สรุปท้ายนี้ก็ ดั จะ ง มา นั้น เรียนวิชาต่อไปได้เลย หนู นะคะ เรียนไม่ถนัด So เลย class, that would be all for today. นะคะไปเรียนวิชาต่อไปนะคะ เหมือนกันแหละ นักเรียนสามารถออกจากห้องได้เลยนะคะ ออกได้เลยนะ นักเรียนสามารถออก บ๊ายบาย Bye เจอ class. กันใหม่ค่ะ